ห้ามจับด้านล่างพอดีนะครับถามว่าจับเนี้ยพายได้ไหมพายได้ก็จริงครับตรงนี้พายอาจจะเป็นกระแทกหินได้แล้วก็โดนหน้าเรานะครับหรือเป็นตามสิ่งข้างๆอาจจะโดนเพื่อนเราได้นะครับฉะนั้นเรามือคุมไว้ดีที่สุดนะครับต่อไปเวลานั่งนะครับเราจะนั่งตรงขอบจับข้างเรือครับแล้วให้เอาเท้านะครับที่อยู่ชิดขอบเรือยัดไปในหมอนด้านหน้าข้างนะครับอีกข้างหนึ่งเอาไว้ด้านหลังนะครับล็อกอย่างนี้เสร็จแล้วเวลาเรือได้ถึงเนี่ยลูกค้าไม่ร่วงแน่นอนห้ามเอาไอ้พายจุ่มลงไปในน้ำอย่างนี้นะครับเพราะจุ่มลงไปอาจจะต้องมีงัดเลยกับน้ำได้นะครับหรือเวลาเรือได้อาจจะต้องมีเพื่อนเราอีกนะครับให้กดไม่พายนะครับลงบนช่องขาเรามือข้างนี้ข้ามไม่พายมันจะเชือกไว้นะครับเรือหนึ่งลำจะมีในท้ายหนึ่งคนนะครับผมที่นั่งท้ายเรือเป็นลูกค้านะครับในเรือนะครับจะมีคำสั่งหลักๆอยู่4คำสั่งด้วยกันนะครับผมคำสั่งแรกพายครับถ้าบอกให้พายลูกค้าก็ปล่อยเชือกเลยนะครับเรือนั้นด้านหลังเรานะครับจะเร็วก็ได้ช้าก็ได้แล้วแต่ลูกค้าเรื่อยๆนะครับถ้าผมบอกหยุดครับหยุดลูกค้ากดให้พายลงนะครับเป็นการเริ่มต้นเลยนะครับไม่ว่าเรือจะไปด้านซ้ายด้านขวาจนก้อนหินลูกค้าไม่ต้องพายไปดันนะครับไม่ต้องช่วยงัดนะครับอยู่นิ่งๆกินไปเด่นนะครับการต่อไปท้ายทวนครับให้การทำงานเดินหน้าเราครับเราจะใช้เวลาเราจะชะลอเรือว่าเวลาเรือไปผิดทางนะครับหยุดครับนะครับตอนนี้น้ำค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงนะครับเวลาลงแก่งเนี่ยนะครับผมจะเซฟลูกค้าไม่ให้ตกจากเรือนะครับแล้วผมบอกการนั่งลงในเรือครับให้งอเข่านะครับที่อยู่ด้านในเนี่ยลงไปถึงข้างลงไปด้านล่างกับมือด้านนอกเทียบกันเลยครับลงเสร็จแล้วหมอนเนี่ยทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยมันจะมีลูกค้าไว้นะครับเวลาเรือมันก็ได้อยู่เนี่ยลูกค้าจะไม่ร่วงจากเรือแน่นอนนะครับส่วนตัวผมจะตกไม่เป็นไรไม่ต้องช่วยนะครับที่เดิมครับลูกค้าต้องจับขึ้นมานะครับสมมติว่าเรือคิดคว่ำหรือลูกค้าตกน้ำอย่างแรกเลยไม้พายเนี่ยลูกค้าไม่ต้องสนใจปล่อยทิ้งได้เลยนะครับเสร็จแล้วเราจะไม่ว่ายนะครับเพราะว่าเวลาเราว่ายเนี่ยข้างล่างมีโขดหินนะครับเราอาจจะไปกระแทกหินได้นะครับผมเนาะให้ลูกค้าพลิกตัวนะครับพยายามเอาหน้าเราเนี่ยขึ้นฟ้านะครับเสร็จแล้วมือนะครับดึงชูชีพลงมาเพื่อการชูชีพมันดันคอเรานะครับให้พยายามเอาเท้านำไปข้างหน้าเหมือนเราปั่นจักรยานนะครับลักษณะนี้เพราะว่าเราจะได้งมหมายหินแล้วลูกค้าจะได้ไม่ต้องกระแทกนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะช่วยลูกค้าเองนะครับ